วัสดีค่ะวันนี้จะมาชวนทำมัฟฟินช็อกโกแลตชิพค่ะมัฟฟินสูตรนี้เป็นมัฟฟินช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะทำง่ายค่ะแค่ใช้ตะกร้อมือไม่ต้องใช้เครื่องผสมอาหารนะคะส่วนผสมก็จะมีดังนี้ค่ะนอกจากนี้ก็ยังใส่ไว้ในรายละเอียดและคำอธิบายไว้ใต้คลิปด้วยนะคะเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็เนยค่ะไปละลายรวมกันนะคะโดยจะนำไปใส่ในไมโครเวฟค่ะหลังจากนำเนยและช็อกโกแลตไปละลายแล้วนะคะเราก็จะนำออกมาเทใส่ภาชนะค่ะแล้วก็คนส่วนผสมของเนยและดาร์กช็อกโกแลตให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมของน้ำตาลทรายและช็อกโกแลตให้เข้ากันค่ะเมื่อคนให้เข้ากันจนดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะใส่ไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน2ฟองค่ะถ้าเพื่อนๆไม่มีเบอร์2ก็อาจจะใช้เป็นเบอร์1แทนได้ค่ะจะใส่ทีละ1ฟองนะคะจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วก็ใส่อีก1ฟองลงไปค่ะแนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กจะได้ไม่คาวค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็ใส่กลิ่นวานิลาค่ะกลิ่นวานิลา1/2 ช้อนชานะคะจะไม่ใส่กลิ่นก็ได้ค่ะหรือว่าจะใส่เป็นกลิ่นช็อกโกแลตก็ได้ค่ะต่อไปค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่แป้งค่ะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะแล้วก็ใส่ผงโกโก้ตามด้วยเกลือและผงฟูค่ะจากนั้นก็ร่อนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะร่อนส่วนผสมของแป้งลงไปในส่วนผสมของช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะจากนั้นค่ะก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพเข้าไปค่ะจะใส่ในปริมาณ40 กรัมนะคะถ้าเพื่อนๆจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะคนให้เข้ากันนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะจากนั้นก็นำไปใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้ค่ะนำไปเทใส่ถ้วยกระดาษที่เตรียมไว้นะคะจะใช้เป็นถ้วยขนาด3218ค่ะสูตรนี้ได้ทั้งหมด7ถ้วยนะคะแต่ละถ้วยให้ใส่ในปริมาณ3/4ค่ะพอใส่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะตกแต่งด้านบนด้วยอัลมอนด์สไลด์แล้วก็ช็อกโกแลตชิพค่ะใส่ในปริมาณที่ต้องการได้เลยนะคะใส่มากใส่น้อยตามที่เราชอบเลยค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยไฟบนล่างนะคะอุณหภูมิ170องศาค่ะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากเตาค่ะใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปนะคะถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็สุกแล้วค่ะจากนั้นค่ะนำเค้กออกจากพิมพ์นะคะแล้วก็นำมาพักไว้ให้เย็นค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันค่ะมัฟฟินสูตรนี้ทำง่ายนะคะรสชาติเข้มข้นมากๆด้านนอกจะมีความกรอบนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยเนื้อนุ่มมากค่ะรสชาติช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะเพราะว่าเราใช้ดาร์กช็อกโกแลตค่ะถ้าเพื่อนๆชอบแบบขมมากก็ใช้ดาร์กช็อกโกแลตแบบเข้มๆเลยค่ะดาร์กช็อกโกแลตที่จะใช้เป็นแบบ 58% นะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับมัฟฟินช็อกโกแลตชิพของเราค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะสามารถทำเองที่บ้านได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ